อืมรักปลานั่นไหมบรรยากาศดีนะโอ้มันดีที่วิวดีเลยนะวิวสวยไหมนี่ดูดิเห็นไหมวันตัวบินแล้วนะถ่ายรูปดิผมให้เจ้ากระดูกเลยนี่พันยังสันนี่มาค่ะทุกคนสวนดอกดาวเรืองค่ะสวยมากโอ้พ่อเก็บมาเลยได้นี่แม่มันออกเต็มแล้วรุ่นใดเนี่ยเป็นเห็ดข้องใหญ่เนาะเป็นเห็ดข้องกว้างกว่าของหมูป่าบ่เป็นไงสวนดอกดาวเรืองตัวนี้ค่ะมันพ่อเก็บหมดเลยได้นี่แม่เนาะเห็ดข้องกว้างดีวะหรือว่ามันต้นบดใหญ่ขั้นหยังเนี่ยไม่ใส่เคมีใส่ปุ๋ยชีวภาพเอา